ยอดตาลสูงลิ่วไม่ได้มีแค่ลมหนาวแต่ที่นี่คือหัวใจของอาหารพื้นถิ่นเมืองเพชรบุรีที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่จุดหมายของนักชิมนะคะแต่เป็นเมืองที่ยูเนสโกการันตีให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารอีกหนึ่งที่ในแผนที่โลกค่ะและวันนี้เราจะมาสัมผัสมรดกจากสวรรค์วัตถุดิบ GI หนึ่งเดียวที่บ่งบอกถึงจิตวิญญาณคนเมืองเพชรและตามหาเมนูมรดกทางวัฒนธรรมอย่างแกงหัวตาลค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแกงหัวตาลทำมาจากอะไรนะคะวัตถุดิบมาจากข้างบนนะคะก็คือบนยอดตาลค่ะแกงหัวตาลหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าแกงหัวโหนดเมนูมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไทยรสชาติพื้นถิ่นที่เกือบเลือนหายไปซึ่งกว่าจะเป็นแกงแสนอร่อยหม้อหนึ่งต้องแลกด้วยวัตถุดิบล้ำค่าจากต้นตาลจากภูมิปัญญาหลายชั่วคนเรื่องราวของเมนูนี้เริ่มต้นจากต้นตาลตะโนดค่ะแกงหัวโหนดมันเป็นอาหารพื้นถิ่นเครื่องปรุงเครื่องเทศเครื่องแกงเนี่ยมันเป็นสมุนไพรทั้งนั้นที่เราเอามาแกงหัวโหนดหรือว่ามายำหัวโหนดเนี่ยสมุนไพร15อย่างที่อยู่ในเครื่องยำแกงหัวตาลชอบมันชวนกินมันกระชายมั่งอะไรมั่งเป็นชวนกินเมืองเพชรอ่ะมันก็จะมีแกงหัวโหนดยำหัวตะโนดหรือว่าอาหารที่ทำจากตะโนดแกงหัวตาลให้อร่อยเคล็ดลับของพี่คืออะไรเคล็ดลับการแกงหัวโหนดให้อร่อยอะนะมันก็ต้องใส่กระชายให้เยอะปลาทู1อย่างกับปลาอินทรีอย่างน้ำมันก็จะหอมที่เราใส่ปลาทูลงไปด้วยอะให้น้ำสีมันนวลน้ำมันจะสวยแล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างนึงขาดไม่ได้เลยเราใส่น้ำตาลตะโนดอันเนี้ยน้ำตาลตะโนดมันจะมีกลิ่นแบบหอมแล้วก็หวานเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่น้ำตาลตะโนดมันจะอร่อยแตกต่างจากเราใส่น้ำตาลทรายอยู่แหละถ้าลองสมมติเราใส่น้ำตาลทรายมันจะหวานแหลมแต่ถ้าเราใส่น้ำตาลตะโนดมันจะหวานหอมกลมกล่อมถามว่าใส่น้ำตาลทรายก็ใส่ได้แต่มันจะกินอีกรสชาตินึงพ่อชุมชนนี้เรามีแกงหัวโหนดมานานยังมันก็มีตั้งแต่จำความได้นะมันน่าจะมีมาเป็นร้อยปีแล้วล่ะเกิดมาก็เห็นมีแล้วอะแกงหัวโหนดเราเนี่ยอย่างที่บอกคือมันต้องเป็นของสดถ้าเราจะเอามาฟีดไว้หรือมาแช่ไว้เนี่ยมันรสชาติมันก็ไม่ใช่มันก็เปลี่ยนไปเราต้องกินสดเท่านั้นต้องสดเท่านั้นสดแล้วมันจะกรอบกว่าจะได้กินก็ไม่ใช่ง่ายนะพ่อใช่แล้วเรากินได้กี่เดือนนะพ่อแกงหัวโหนดแกงหัวโหนดเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงฤดูกาลของตาลมันก็ได้ทุกฤดูกาลแหละแต่ถ้ามันมีมากสุดเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณสัก6เดือนธันวามกรากุมภามีนาเมษาไปเข้าพฤษภาพอเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยตาลเขาจะพักช่วงไม่ให้ผลผลิตออกมาแต่มันก็ยังมีบ้างถ้ามีก็เหมือนผลไม้ทั่วไปก็มีบ้างแต่น้อยแปลว่าถ้าจะกินแกงหัวโหนดในเดือนไหนได้กินถ้าแกงหัวโหนดมันต้องเดือนมีนาเมษาพฤษภา3เดือนเนี่ยครบในเรื่องของตาลตะโนดลอนตาลได้ไหมทั้งหมดเลยแม้กระทั่งขนมตาลบ้านเราเรียกขนมตะโนดสุกอะไรเงี้ยวุ้นกรอบตะโนดสุกบัวลอยตะโนดสุกอะไรพวกเนี้ยอย่างขนมบัวลอยตะโนดสุกที่เราเพิ่งคิดขึ้นมาใหม่เราก็ได้รับการยอมรับเพราะว่าเราได้เอาไปออกงานพอเวลามีงานที่พระนครคีรีหรือว่างานเปิดบูธอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาไปยำหัวตะโนดอย่างเงี้ยมันก็จะมีแค่ในชุมชนบ้านไรกลางนะคนสมัยก่อนเขาคิดขึ้นมาแล้วเราก็นำเอามาทำยำหัวโหนดไว้กินเล่นแซ่บชอบกินแซ่บตาลตะโนดคือรุกขมรดกจากภูมิปัญญาบรรพบุรุษที่สืบทอดวิถีชีวิตชุมชนมาอย่างยาวนานและความมหัศจรรย์ของมันคือต้นเดียวใช้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วนไปดูกันค่ะว่าต้นตาลตะโนดสามารถให้ผลผลิตกับเรามากกว่าที่คิดขนาดไหนพี่มืดปีนตาลมากี่ปีแล้วพี่17 ปีต้องปีนทุกวันไหมทุกวันจะมีพักช่วงหน้าฝนหมดฤดูกาลถ้าเรียกตาลพักยอดตาลมันมี2อย่างที่จะขึ้นนี่เป็นเอาหัวมาแกงเอาลูกตาลอ่อนมาแกงแต่ถ้าว่าน้ำตาลจะขึ้นตั้งแต่ตี 5ไม่เกิน3 โมงเช้าถึง10 โมงอันนี้ขึ้นได้ทั้งวันอันนี้ขึ้นได้ทั้งวันดูที่ว่าลมแรงไหมถ้าลมแรงเราก็ต้องพักอันตรายตื้อตาลเราให้รู้ว่าตาลมี2เพศตาลเพศเมียเนี่ยมีประโยชน์มากใช้ส่วนหัวไปแกงเอาไปยำไปทำอาหารคาวได้ใช้ส่วนเต้าอ่อนเนี่ยไปทำพวกของหวานต่างๆถ้าเป็นตาลเพศผู้ก็ยังให้น้ำตาลได้ดีนะมันสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวที่ว่ามีส่วนตาลอยู่เนี่ยไปได้อีกหลายชั่วอายุคือตาลมีอายุมากยิ่งโตยิ่งให้ผลผลิต
ยิ่งแก่ยิ่งดกแต่ปัจจัยการเสี่ยงอยู่ที่ว่าถ้ามีอายุมากมันจะสูงคนที่จะปีนขึ้นเนี่ยกรรมวิธีมันลำบากตรงที่ว่าคือมันสูงพอมันสูงมันต้องเสี่ยงกับพายุลมฟ้าผ่าฟ้าอะไรเนี่ยอุปสรรคจะเป็นตรงนั้น เลี้ยงทุกปีเก่า เสียงอีกแต่ว่าเราจะได้กินแกงหัวตาลหรืออะไรก็คือต้องปีนขึ้นไปเอาข้างบนเนาะ ทุกปีไปเอาครับ ก็ต้องปีนไปเอามาให้แม่ครัวทำอ่ะ ใช่ครับข้างบนนี่ก่อนขึ้นต้องยกมือไหว้ทุกต้นก่อนขึ้นเราถือว่าเขาปกป้องคุ้มครองเราทำมาหากินต้องยกมือไหว้ก่อนแล้วก็ขึ้นไปทำอะไรข้างบนก็จะเป็นข้อห้ามแม้แต่สูดน้ำลาย เป็นข้อห้ามเฉพาะคนขึ้น ไอ้นี่เขาเรียกอะไรพี่ อันนี้เขาเรียกพระโองค์ก็ไม้อยู่ในป่าเรียกกอไผ่พอมาอยู่กับต้นตาลเรียกพระองค์ การขึ้นกำลังไม่ได้อยู่ที่ตีนที่แขนสองข้างถึงแม้แต่พระองค์ใหม่ก็ไว้ใจไม่ได้ น้ำหนักอยู่ที่มือสมาธิห้อย อ๋อ ตีนคือแตะประคองตัว น้ำหนักอยู่ที่ข้อมืออย่าไปจับตา จับตาอาจจะหักได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเรา ตีนแตะเบาๆได้ประคองตีนได้ แต่ว่ามือให้แน่นเข้าไว้ ทุกการปีนสู่ยอดตาลไม่ใช่แค่แรงกาย แต่คือทักษะความกล้า และภูมิปัญญาบนความสูงที่ฝึกฝนต่อเนื่องกันมา ความสูงที่เราเห็นนั้นมีความสูงเท่ากับตึก 6 ชั้นได้นะคะ ต้องใช้ความชำนาญและเชี่ยวชาญในการปีนจริงๆค่ะ วิวข้างบนสวยไหมพี่ เย็นสบาย อันนี้คือลูกตาลอ่อน ลูกตาลอ่อน ที่เราจะเอาไปทำอาหารทั้งขาวและหวานได้ เรียกทลาย เหมือนมะพร้าวเลยนี่มันตาลเพศเมีย ใช้ส่วนหัวไปทำอาหารขาวคือ แกงหัวโนดยำหัวโนดใช้ส่วนหัวอ่อน ส่วนเต้าตาลข้างในอ่อนๆนี้ก็ไปทำของหวานทำลูกตาลลอยแก้วหรือว่าฐานสดได้ทั้งหมดเฉาะเต้าให้คนกินทำอาหาร เปลือกมันเนี่ยวัวกินเขาจะให้สัตว์เลี้ยงนะกระดองที่เหลือเอาไปตากแดดไว้พอแห้งแล้วมาทำเชื้อเพลิงในการเคี่ยวน้ำตาลไม่มีส่วนไหนที่เสียทิ้งจึงเลยบอกว่ามันมีประโยชน์ใช้ได้ทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องไปตัดโคนต้นเขาแล้วลูกๆหลานๆสามารถสืบทอดเป็นอาชีพได้ แปลว่าต้นเนี่ยเราไม่ได้เอามาใช้สร้างบ้านหรืออะไร ไม่ถ้าเขาโค่นล้มเองโดนฟ้าผ่าโดนพายุทำให้ยอดหักยอดด้วนอะไรเงี้ยก็เอาต้นมาทำเป็นอาคารบ้านเรือนได้ อย่างในส่วนเนี้ยถ้าขึ้นเองอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นดงตาลจะมีอายุตั้งแต่100 กว่าปีก็มี แล้วตาลที่อายุเยอะที่สุดในดงบ้านเราเนี่ย คือไปเช็คที่สูงสุดที่เห็นนะมีอยู่4ต้นอายุ125 ปี126แล้วก็130 ปี5-6 ต้นอยู่ในชุมชนเราอย่างตรงนี้ในดงนี้เราก็จะเห็นแล้วอย่าง2ต้นเนี่ย100 กว่านะ แล้วแยกไงพ่อผู้กับเมีย แยกดูจากลักษณะต้นเลยถ้าออกมาเป็นเรียกปลีเรียกงวงอย่างเงี้ยมันเป็นตัวผู้ถ้าออกมาแล้วเรียกทลายอย่างเงี้ยเป็นตาลเพศเมียมันแยกให้เห็นเลย ที่เห็นเป็นงงๆเยอะๆเนี่ยคือ ผู้2ต้นข้างหน้าเราเนี่ยผู้ ถ้ามีลูก ถ้ามีลูกออกมาอย่างเงี้ยเรียกทลายเหมือนมะพร้าวแหละก็เป็นตาลเพศเมีย แสดงว่าตัวผู้ไม่ให้ลูก ใช่ตัวผู้ไม่มีลูกมันเหมือนมะพร้าวแหละตระกูลเดียวกัน แต่มะพร้าวเนี่ยไม่ได้แยกเพศ แต่ตาลเนี่ยมันแยกเพศ พี่มืดปีนนี่คือปีนทุกเพศ ทุกเพศใช่ สรุปแล้วในเพชรบุรีเนี่ยตาลของอำเภอบ้านลาดมีรสชาติที่เด่นที่ทำให้เพชรบุรีเป็นเมือง3รสจุดเด่นมันอยู่ตรงน้ำตาลโตนดเนี่ยนะครับเพราะว่าธรรมชาติหรือว่าชัยภูมิสภาพพื้นดินอากาศต่างๆเนี่ยมันสมควรเป็นน้ำตาลที่ให้รสชาติที่แบบลงตัวที่สุดของเพชรบุรี ที่แบบเมือง3รสนี่เป็นยังไง เมือง3รสเพชรบุรีก็คือมันมีเปรี้ยวนี่คือมะนาวแป้นจากท่ายางอำเภอท่ายางเขาเด่นเรื่องมะนาวหวานคือน้ำตาลโตนดจากบ้านลาดเค็มคือเกลือสมุทรจากอำเภอบ้านแหลมเอา3อย่างนี้มารวมกันเคยกลายเป็นเมือง3รส แล้วก็ได้ยูเนสโกด้วยเป็นเมืองสร้างสรรค์ ด้านอาหารอาหารพื้นถิ่นที่ยูเนสโกยอมรับ แกงหัวตาล แกงหัวตาลแกงหัวโนดกับยำหัวโนดนะครับแล้วก็อาหารอีกหลายอย่างทั้งเป็นของหวานด้วยของชุมชนตาลที่อ่อนเนี่ยสังเกตจากส่วนนี้มันจะยังจะมีสีขาวอยู่ขอบขมุกที่หุ้ม จ้ะ อันนี้คือในส่วนจะเอาทำของขาวจะยำหรือจะแกงหัวโหนดเนี่ยใช้ส่วนนี้ อันเนี้ยเรียกหัวโหนดแล้ว อันนี้แหละคือหัวโหนดเวลาจะยำหรือจะแกงก็ทำแค่นี้แหละใส่กระมังที่มีน้ำเกลือหรือน้ำมะขามเปียกเอาไว้ตัดความฝาดออกหน่อยก็จะซอยอย่างเงี้ย นี่กินได้ กินได้ แต่ฝาด แต่มันจะฝาด พ่อหัวตาลกับหัวโหนดมัน อันเดียวกันเลยแหละ หมือไหม หัวตาลหัวโหนดจริงๆภาษาถิ่นมันเป็นภาษาถิ่นคำว่าหัวโหนด
ของเพชรบุรีเราจะเรียกทุกอย่างมีคำว่าโหนดนำหน้า ไม่ค่อยจะใช้คำว่าตาลยกเว้นน้ำตาลถ้าเป็นน้ำตาลละก็ต้องมีคำว่าตะโนดด้วยน้ำตาลตะโนดเพราะว่าน้ำตาลมีน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายหลายอย่างเปลือกเนี่ยให้วัวไม่ได้ทิ้งนะอันนี้ก็จะเป็นรอนตาลนี่กินได้ทั้งหมดคนจะไม่ค่อยกินเปลือกเพราะว่ามันฝาดแต่จริงๆแล้วเปลือกเนี่ยมันช่วยไม่ให้ปวดท้องแต่เวลากินอันเนี้ยกัดคำแรกอ่ะให้เงยหน้าขึ้นเพราะว่าน้ำที่มันอยู่ในเต้าเนี่ยมันสุดยอดมากเลยกัดแล้วดูดแล้วโอ้ยผิดทางแล้วใช่ไหมเนี่ยเราไม่ได้ลืมตาดูเมื่อกี้น้ำมันออกมาหมดเลยอ่อนมากตาลอย่างเงี้ยอ่อนเกินเพราะเราจะเอาไปแกงเราจะไปทำอาหารคาวจริงๆถ้าตาลที่มันจะกินเต้ากันเนี่ยมันต้องให้อีกนิดนึงเนี่ยไงอ่อนสีชมพูเนี่ยสีชมพูจะเอาเป็นชมพูตรงนั้นไม่ต้องทิ้งตรงนั้นอร่อยมากเลยนะไอหางหนูหางหนูเนี่ยกินด้านหางกัดด้านหางแล้วก็เงยหน้าขึ้นดูดเพราะว่าน้ำข้างในมันจะหวานพี่มืดอยู่กับต้นตาลมานานเนี่ยชอบกินส่วนไหนที่สุดชอบน้ำมันชอบน้ำคุณย่าชิมทาลายหนึ่งนี้ได้แกงหม้อนึงไหมเนี่ยได้ดูจากจำนวนคนด้วยแหละ5 คนทลายหนึ่งได้ส่วนที่เอาไปแกงมันนิดเดียวความหวานของตาลตะโนดไม่ใช่เพียงรสหวานนะคะแต่เป็นความหวานที่หลากมิติหอมละมุนมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวน้ำตาลมันจะมีความหวานของน้ำตาลอยู่4 ระดับแล้วคือน้ำตาลใสหวานระดับที่1กินเหมือนน้ำผลไม้สดจากกระบอกที่ลงมาจากต้นอันนั้นหวานระดับ1หวานระดับที่2คือน้ำตาลที่ผ่านการต้มแล้วที่คนทั่วไปรู้จักในชื่อของน้ำตาลสดแต่ภาษาถิ่นบ้านเราเรียกน้ำตาลอุ่นก็คือมันไปต้มแล้ว20 นาทีขึ้นไปนะครับหวานระดับที่3ก็คือตังเมที่เราใช้วัสดุส่วนนี้ที่จะไปกินเนี่ยเหมือนทอฟฟี่น้ำตาลยิ่งงวดยิ่งหลอมก็ยิ่งหวานหวานระดับ4คือสุดท้ายหลังจากที่กวนแล้วใช้ไม้กวนจนแห้งถ้าจะเอาไปใส่แบบใส่พิมพ์ที่เขาเรียกน้ำตาลปึกถ้าไม่เอาไปใส่แบบใส่พิมพ์ที่เขาเรียกน้ำตาลปี๊บก็คือน้ำตาลโตโนดที่เรียกน้ำตาลปี๊บคือเทียบตามชื่อภาชนะเขาทำเยอะมันไม่มีอะไรที่จะพอใส่เขาต้องใส่ปี๊บใส่โอ่งใส่ตะกอนโบราณใส่โอ่งใส่ไหกันไว้เลยเก็บอยู่ได้เป็นปีๆถ้าเป็นน้ำตาลโตโนดแท้ๆรสชาติมันจะต่างกันคนมาเพชรบุรีส่วนใหญ่ก็จะถามว่ามันของแท้ไหมมันแท้ทุกที่ครับแต่มันอยู่ที่ว่าผสมอย่างคนที่เขาทำขายทั่วไปอะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันเป็นธุรกิจมันจำเป็นเขาจะต้องผสมเพื่อเอาปริมาณผสมอะไรพ่อน้ำตาลทรายอย่างใช้น้ำตาลโตโนดเราประมาณสัก1 ลิตรถ้าใช้น้ำตาลทรายผสมลงไปเนี่ยมันจะออกได้เป็น10 ลิตรเสน่ห์ของน้ำตาลโตโนดมันมีอยู่อย่างคือน้ำตาลโตโนดมันเหมือนหัวน้ำหอมนะมันไม่มีอะไรไปฆ่ากลิ่นเขาได้เพราะนั้นเวลาไปผสมกับน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายอะไรก็ไม่รู้เวลาเราบรรจุขวดหรืออะไรเนี่ยมันจะมีกลิ่นของเขาอยู่คนทั่วไปก็จะไม่รู้ว่าเขามีกลิ่นน้ำตาลโตโนดไม่มีปลอมแท้แต่ผสมนะครับแต่ถ้าในชุมชนเราแท้100 คูณ 100% เลยมันมี2 อย่างตาลตัวผู้กับตาลตัวเมียตัวเมียที่ออกลูกที่เราฟันเต้าตาลอ่อนตัวผู้จะออกม่วงทำน้ำตาลตัวนี้นี่คือเรียกน้ำตาลสดหรือน้ำตาลใสเดี๋ยวเราต้องเอาไปต้มใช่ไหมพ่อใช่แล้วสดๆนี่เรากินได้ไหมได้โอเคสดหวานอันนี้ถือว่าหวานระดับ1ของน้ำตาลโตโนดน้ำตาลใสหวานระดับ2ที่คนทั่วไปเรียกว่าน้ำตาลสดแต่จริงๆภาษาถิ่นเราเรียกน้ำตาลอุ่นคือมันต้องผ่านการต้มแล้ว20 นาทีอันนี้คือสดแบบไม่ต้มสดแบบไม่ต้มระดับ1หวานละมุนน้ำผลไม้เลยฟืนนี่ก็ได้จากต้นเนาะใช่ใช่ได้ทุกอย่างไม่ทิ้งเลยไม่ทิ้งเลยมันจะเป็นฟองนิดหน่อยได้แตงเมนี่กี่ชั่วโมงที่เป็นคาราเมลคือเป็นคาราเมลน้ำตาลเยอะแบบนี้ก็2 ชั่วโมงถ้าน้ำตาลน้อยก็1 ชั่วโมงถึงจะเป็นคาราเมลใช่อันนี้น้ำตาลสดแบบต้มใช่ที่เขาขายใส่ขวดนะใช่ใช่
แต่ที่เขาขายข้างทางไม่เหมือนนี่ อ นะ ร่อยน้ำตาลสดอุ่น อ่า ๆ มันยังไม่หวานมาก ใช่ นะแม่ ใช่ เนาะ ใช่อันนี้ระดับ2แล้วระดับ1ในกระบอกเมื่อกี้ อันนี้ระดับ2 ใช่ แต่ แต่ก็ยังไม่หวานมาก อ่า อร่อยร้อนอุ่น เวลาเราจะกินน้ำตาลที่เขาต้มอยู่ในกระทะเดือดๆน่ะมันร้อนอ่ะอันนี้เรียกขมุกนะครับใช้ส่วนนี้ตักเข้าไปในกระทะน้ำตาลกำลังเดือดๆแล้วก็ดื่มได้แค่นั้นแหละแล้วเป่าก่อนแล้วเป่าเนี่ยอย่างเงี้ยที่ว่าน้ำตาลสดแต่ภาษาบ้านเราเรียกน้ำตาลอุ่นเป่าหน่อยนะ หวานเบอร์ ใช่ 2 ยังไม่หวานมากเนี่ย จะไม่หวาน อร่อย ถ้ายิ่งงวดลงไปจะยิ่งเพิ่มหวาน น้ำตาลพอเคี่ยวจนงวดแล้วมันจะเป็นคาราเมล บ้านเราภาษาถิ่นเรียกตังเมนะเป็นตังเมข้างกระทะ หวานอร่อยหอมนะแม่เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ กระแช่ กระแช่ ถ้าทางอีสานก็เป็นพวกสาโทข้าวทางใต้ก็เป็นพวกน้ำหวาก อ๋อ ทางเหนือก็จะเป็นพวกน้ำอุน้ำอะไรอะแต่ของคนที่ทำตาลเพชรบุรีเนี่ยเขาเรียกกระแช่ ส่วนผสมเขาคือกระแช่นี้ใช้แค่ไม้มะเกลือผ่าเป็นแว่นๆแล้วก็เผาไฟย่างไฟย่างให้ได้ที่แล้วก็เอาใส่ไปในหม้อดิน แล้วก็ใช้น้ำตาลสดที่ลงมาจากต้นน่ะเทใส่ แล้วมันหมักก็กี่นาน 8 ชั่วโมงเขาจะมีปฏิกิริยาขึ้นมาเอง เมื่อก่อนปู่ย่าตายายคนที่ทำตาลเขาจะดื่มกระแช่นะกับแก้มก็จะเป็นยำหัวโหนดแบบที่เป็นซิกเนเจอร์ชุมชน ต้องแช่เย็น ต้องแช่ไว้ พอเดี๋ยวทีมหนู กินไม่แรง เปรี้ยวฝาด มันเป็นยาเจริญอาหารของคนที่ เฮ้ยกินหมดเลยเหรอ ยังไง ฝาดๆเปรี้ยวหน่อยๆ เปรี้ยวนิดเดียว ฝาดๆ เปรี้ยวๆ มันไม่แรงเหมือนเหล้าขาวงั้นหร ไม่ อก มีรสความเป็นเหล้าขาว มันช่วยในเรื่องของโรคกระเพาะ จริงเหรอ มะเกลือนี่เป็นยาฆ่าพยาธินะ เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มกระแช่ปู่ย่าตายายแต่ก่อนเนี่ยทำให้เขาเนี่ยทานข้าวได้ แล้วมีกำลังตอนเช้าปีนตาล พอตอนเย็นเขาจะมากินกระแช่รวมกัน เตานู้นก็มีหม้อหนึ่งแล้วก็มารวมกัน คุณย่าคุณยายสมัยก่อนก็ทำกับแกล้มก็ไม่มีอะไรก็พยายามหัวโหนดนี่แหละเลยให้มันเป็นอาหารถิ่นๆเราเลยนะคือมันไม่มีที่ไหนอ่ะ ภูมิปัญญานะพ่อเนาะ ใช่เป็นภูมิปัญญา ใช่ รักษาโรคกระเพาะ ด้วยนะ กระแช่ ภูมิปัญญาไทย อื้อหือมันก็อร่อยนะ ไม่ได้มีกลิ่นแอลกอฮอล์ให้เราแบบกินแล้ว กลิ่นมันจะแบบเปรี้ยวๆ มันก็เหมือนข้าวหมัก แต่พวกข้าวหมากเขาใช้ลูกแป้ง ข้าวหมาก ใช้ลูกแป้งเป็นหัวเชื้อ มันก็ร้อนท้องนะพ่อนะ มันก็ ท้อง เพราะหนูท้องว่าง ข้างล่างร้อน เจริญอาหาร เจริญอาหาร หิวข้าวแล้วเนี่ย แล้วก็เจริญอาหาร พอแล้วพ่อ ตอนนี้เราได้ลูกตาลมาแล้วนะคะ1 ทลายจะเอาไปแกงหัวตาล แล้วก็ยำหัวตาล แล้วก็กินรอนตาลข้างในด้วย2 ทลายนี่นำทีมโดย ผู้ใหญ่ประสงค์ อันดับแรกเราต้องเอาไอ้ตัวขมุกมันเนี่ยออกก่อน เรียกว่าขมุกตาลอันเนี้ยเวลาแกงอ่ะเราใส่ส่วนวัวมันจะมีนิดเดียว เราไม่ได้ใช้ทั้งลูกนะเนี่ย1 ลูกอ่ะได้ประมาณแค่เนี้ยหมดแหละอันเนี้ยเรียกว่าเตากระโนดส่วนนี้ก็เอาไปแกงด้วย ร้อนตาลอ่อนเราสามารถเอาไปแกงได้ ทำขนม ใช่ เอาไปทำขนมทำลูกตาลลอยแก้วตะโนดเชื่อมอะไรเงี้ย ที่เขาขายเป็นถุงอ่ะถุงนั่นคือแก่กว่านี้ แก่กว่านี้ อันนี้มันยังน้อยอยู่ มันได้ส่วนหัวที่ว่าจะไปยำจะไปแกงอะดี เนี่ยประมาณเนี้ย แต่ถ้าจะกินร้อนมันต้องเอาลูกนี่แบบอย่างนี้ถึงจะกินร้อนกินอะไรมันได้ แต่ว่าจริงๆกระโนดเนี่ยลูกตาลอ่ะมันจะมีรสชาติแบบฟาดของมันเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเรามาใส่ในน้ำแกงในเครื่องแกงอ่ะก็คือมันก็จะหายไป อันนี้เราฝานเสร็จแล้ว แล้วเคล็ดลับที่ไม่ให้มันฝาด ขยำเกลือกับน้ำมะนาว จริงๆ ถ้าเวลาเราใส่เนี่ยเราก็ใส่ลงในหม้อแกงได้เลย แต่ว่าเวลาเราแช่เนี่ยบางทีเราได้แกงทันทีไงเราก็ต้องใส่น้ำมะนาวใส่น้ำเกลือไว้ไม่ให้มันดำ แต่ทีนี้ก็คือเดี๋ยวต้องทำเครื่องแกง เครื่องแกง ลูกตาลที่จะมาทำแกงได้นี่มันดูยังไง ลักษณะของตาลอ่อนตาลแก่ให้สังเกตหรือผลของเขาเนี่ยให้ดูจากข้างบนเนี่ยเราเรียกขมุก ถ้ามีสีดำเข้ม
เข้ามาจนกลืนถึงขมุกเนี่ยมันแก่แต่ถ้ายังมีสีขาวๆหรือสีเหลืองๆสลับอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าอ่อนนะยังอ่อนใช้ได้นี่อ่อนในตาลตะโนดทลายหนึ่งอ่ะมันจะไม่เท่ากันมันจะไล่จากลูกแรกจะออกมาก่อนนี่คือลูกนี้ลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3ที่4ไล่ขึ้นมาจนถึงก้านช่อของข้างบนต้นเพราะนั้นเกิดก่อนก็ต้องแก่ก่อนจนไล่มาถึงตรงเนี้ยน้องสุดท้องแล้วก็เหมือนว่าเนี่ยอ่อนแต่ประโยชน์ก็ยังมีตรงที่ว่าไอ้ที่แก่ก่อนเจ้าข้างไหนเนี่ยก็ยังกินได้กินสดกินอะไรได้แต่ถ้าชุดเนี้ยเจ้ามันจะเล็กกินไม่ได้แต่ก็ยังไปทำอาหารทำอะไรได้ถ้าแก่จริงๆมันก็จะออกมาลักษณะนี้เลยนี่คือแก่เลยดำคลุมแล้วเนี่ย อันนี้ไปทำอะไร อย่างนี้ก็ต้องปล่อยให้สุกจริงๆมันต้องปล่อยให้สุกอยู่บนต้นให้เขาร่วงหล่นมาเองเก็บมาบ่มเหมือนมะม่วงไม่ได้ปล่อยให้เขาสุกอยู่บนต้นนั่นแหละแล้วก็ร่วงตุบลงมาแล้วมาเก็บไว้ตะวัน2วันถ้าบีบที่ผิวนี้นุ่มๆแล้วก็เอาไปปอกทำขนมตะโนดสุกทำขนมตาลได้เพราะว่าข้างในเนี่ยก็จะมีสีเหลืองสีอะไรอยู่อย่างเงี้ยข้างใน อ๋อขนมตาลเนี่ยทำจาก ลูกตาลนี่แหละลูกตาลตะโนดที่มันสุกตะโนดสุก อ๋อ ขนมตาลขนมตะโนดสุกนี่แล้วก็บัวลอยตะโนดสุกวุ้นกรอบตะโนดสุกอะไรเนี่ยทำมาจากผลตาลที่สุก พอเวลาเรามาแกงหัวกะโนดอ่ะอันเนี้ยก็จะเรียกว่าเครื่องพริกแกงเผ็ดก็จะมีพริกแห้งผิวมะกรูดกระเทียมหัวหอมข่าตะไคร้เอามาโขลกรวมกัน เรามาเพิ่มกระชายให้มันหอมก็จะใช้พริกแกงเผ็ดนี่แหละเป็นหลักแล้วก็มาโขลกกับปลา อันนี้สูตรโบราณเลยไหมพี่ ใช่ค่ะข่าตะไคร้มะกรูดกระชายเนี่ยมันทำให้หอมแบบน้ำยาแบบเนี้ยแกงหัวโนดบางคนนะเขาก็เอาไปกินกับขนมจีนนะถ้าโคกเนื้อปลาไซอ่ะก็จะใส่2ปลาเป็นปลาอินทรีกับปลาถูแต่ว่าปลาเนี้ยเราต้องเอามาย่างก่อนให้มันหอมปลาทูเนี่ยทำให้น้ำมันสีนวลน้ำมันจะหอมปลาทู1อย่างค่ะอันนี้ใส่หัวกะทิลงไปเราใส่กะทิสดตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้อันนี้เรียกว่าขั้นตอนการล้วนพริกแกงแกงจะอร่อยเราต้องใจเย็นล้วนเครื่องแกงให้มันเหลืองมีกลิ่นหอมอันเนี้ยพอสังเกตน้ำแกงเหลืองๆเราก็จะเริ่มใส่ส่วนหัวของหัวกะโนดขั้นตอนต่อไปเราก็เติมกะทิส่วนที่เหลือเคี่ยวให้วัวกะโนดมันนิ่มแล้วก็ใส่ส่วนของเต้ากะโนดลงไปอันเนี้ยเคี่ยวลงไปมันก็จะได้น้ำของปลาด้วยนะพี่เนาะ ใช่เครื่องปรุงของแกงหัวกะโนดเราตัวสำคัญเลยก็คือน้ำตาลตะโนดเพราะว่ามันจะมีรสชาติหอมหวานกลมกล่อมอ่ะถ้าเราใช้น้ำตาลทรายมันก็ได้มันจะหวานแหลมทีเนี้ยพอเวลาน้ำแกงเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเนื้อสัตว์เราสามารถใส่ได้หมดเลยคือสมัยก่อนเขาจะไม่มีหมูเขาจะใช้เนื้อกระต่ายย่างทีเนี้ยเนื้อสัตว์ที่เราใส่มันจะได้ตั้งแต่เป็นเนื้อปลาย่างก็ได้เนื้อหมูย่างหรือว่าเนื้อวัวย่างก็คือทุกอย่างต้องเอามาย่างก่อนมันจะได้มีกลิ่นหอมค่ะอันนี้วันนี้เราใช้เนื้อปลาทูย่าง หอมมากเลยนะพี่เนาะ จะได้กลิ่นของกระชายที่มันหอมขึ้นมาทีนี้เพิ่มความหอมก็คือใส่ใบสมสาลงไปโรย ส้มซ่าเป็นยังไงพี่ ใบเหมือนใบมะกรูดแต่กลินเหมือนใบสมอันเนี้ยมันจะเข้ากับแกงหัวกะโนด อ๋อหนูนึกว่ามะกรูดนี่ส้มซ่าหมดเลยเหรอ อันนี้เป็นใบสมสาค่ะ รสชาติเป็นยังไง มันหอมๆเหมือนใบสมอะค่ะวิธีการปรุงก็จะมีแค่น้ำตาลตะโนดเกลือเราใส่นิดหน่อยเพราะว่าในปลาอินทรีกับกะปิที่เราใช้ตำแกงมันก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แหละหวานๆหอมๆมันมีความหอมของความมันๆของกะทิแล้วก็มันจะมีความซ่าๆของใบกระชายกับใบส้มซ่ามันจะได้รสแบบพอเคี้ยวมันจะมีความรู้สึกแบบซ่าๆติดลิ้นหน่อยๆแล้วก็จะมีความขมนิดๆของเปลือกลูกตะโนดแต่กินรวมตัวมันกลมกล่อมพอดีเฉียบมาก มันหอมด้วยกระชายรสชาติกลิ่นมันจะคล้ายน้ำยาขนมจีนแล้วมันก็กินกับขนมจีนได้ด้วยใช่กินกับขนมจีนมันก็เป็นจริงๆขนมจีนมันสามารถที่จะใส่อะไรก็ได้เป็นเนื้อย่างเนื้อวัวย่างหมูย่างปลาย่าง
อะไรก็ได้แต่ต้องย่าง มันไงมันนัวเนี่ยรอนตาลมันมีความซ่านิดๆของกระชายและเนื้อของตาลตะโนดอ่ะมันแบบกรุบนิดๆแต่น้ำมันกลมกล่อมไง ถ้าสมมุติว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนน่ะแล้วเราแกงหัวตะโนดให้เขากินน่ะพอเวลาเสียงตอบรับกลับมาว่าอร่อยแบบเขาไม่เคยกินอร่อยอะไรพันเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจที่แบบเราได้ทำอะไรพันนี้แล้วก็เป็นอาหารที่แบบชุมชนเรากินแต่ว่าคนอื่นเขาชอบไง อยากให้นักท่องเที่ยวมาเพชรบุรีต้องมากินแกงหัวตาลที่บ้านไร่กลางค่ะถ้าไม่ได้กินก็แสดงว่ามาไม่ถึงค่ะ แล้วพี่ฮู้คิดว่าเสน่ห์ของแกงหัวตาลบ้านเราเนี่ยคืออะไร มันจะอร่อยตรงที่มันมีน้ำตาลตะโนดส่วนมากอ่ะมันจะหากินในอำเภอบาลาดเท่านั้นแกงหัวตะโนดอ่ะ แล้วรู้สึกยังไงพี่ที่เขาขึ้นทะเบียนเป็นรสชาติที่หายไปเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอาหารของเราอ่ะ คือเราอะกินมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วก็สืบเนื่องกันมาพี่อะคิดว่ามันคงไม่หายไปจากชุมชน เพราะว่าลูกหลานก็กินแกงอย่างเงี้ยปู่ย่าตายายแกงพ่อแม่แกงก็คือกินต่อๆกันมาอย่างงี้เป็นอาหารพื้นถิ่นเราแล้ว แกงหัวตาลชอบมันชวนกินมันกระชายมั่งอะไรมั่งเป็นชวนกิน ค่ะเราก็รู้สึกดีใจที่ว่าแบบแกงหัวตะโนดบ้านเราอะเป็นที่ยอมรับของที่อื่นจากที่ว่าเราทานกันในชุมชนที่นี่ก็รู้จักกันไปทั่วแบบว่าคนอื่นก็รู้จักทานแบบเนี้ย กว่าจะได้มาซึ่งแกงหัวตาลนะคะ ตอนแกงมันก็เหมือนแกงทั่วไปเนาะแต่กว่าจะได้วัตถุดิบมาแกงต้องใช้คนขึ้นไปปีนเอาวัตถุดิบตรงนั้นมาถึงจะได้กินนะคะ แกงหัวตาลไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของอาหารจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตั้งแต่น้ำตาลตะโนดอร่อยรอนตาลอร่อย แกงหัวตาลอร่อย ขนมตาลก็อร่อยรู้สึกรักประเทศไทยเนาะ ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องของตาลตะโนดต้นตาลตะโนดเนี่ยมันมีอายุที่ยืนนานอยู่แล้วคือได้ว่ามันเป็นกลุ่มมรดกของชาวบ้านในชุมชน เพราะว่ามันเป็นสมบัติที่ปู่ย่าตายายได้มอบไว้ให้นะครับประโยชน์ที่เราได้รับจากต้นตาลตะโนดมันสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของคนในชุมชน คือได้ว่าต้นตาลตะโนดเนี่ยเป็นของล้ำค่าในชุมชนเราแล้วก็ประโยชน์อะไรต่างๆของเขาเนี่ยสุดที่จะบรรยายคือเราก็อนุรักษ์ในเรื่องของตาลตะโนดเพชรบุรีให้อยู่คู่กับจังหวัดเพชรบุรีสืบไปอีกหลายชั่วโคตรเลยจากยอดตาลตะโนดสูงเสียดฟ้าสู่ตำรับพื้นบ้านอันทรงคุณค่ารสชาติหายากที่ควรอนุรักษ์แกงหัวตาลเมนูที่ต้องการคนกล้าปีนคนรู้จักเลือกคนรู้จักทำและคนรู้จักรอและนี่คือเสน่ห์ของรสชาติที่ไม่อยากให้เลือนหายไปหนึ่งมรดกทางรสชาติที่ยังมีชีวิตแกงหัวตาล